สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามชมช่องธรรมะธรรมดาในคลิปนี้เราจะมาฟังพระธรรมเทศนาของหลวงปู่เหรียญวรลาโภวัดอรัญญบรรพตจังหวัดหนองคายด้วยกันครับโดยจะเสนอพระธรรมเทศนาเรื่องจงมีสติเป็นวินัยและให้ทุกข์แก่ท่านทุกนั้นถึงตัวเรามาฟังหลวงปู่เหรียญท่านเทศสอนด้วยกันครับตอนนี้ไปพากันตั้งใจพิจารณาตามธรรมะที่จะแสดงให้ฟังไปโดยลำดับคือทุกคนต้องเป็นผู้มีสติเป็นวินัยพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าสติวินัยโยดาตัปโบพึงทำสติให้แจ้งการที่เราจะเป็นผู้ไม่ทำบาปเป็นผู้ไม่ล่วงสิกขาบทวินัยน้อยใหญ่ทั้งหลายก็เพราะมีสติระลึกได้ก่อนจะทำอะไรพูดอะไรนึกได้ว่าไม่ผิดวินัยก็จึงค่อยทำค่อยพูดถ้านึกล่วงหน้าโดยเห็นว่าผิดวินัยเช่นนี้ก็ไม่ทำไม่พูดเพราะคนเราไม่มีวินัยมันจึงค่อยประพฤติผิดบ้างถูกบ้างไปตามอำนาจของอารมณ์ถ้ารู้จักวินัยคือความผิดแล้วอย่างนี้เราก็ประกอบมีสติติดตามด้วยเช่นนี้แล้วความประพฤติทางกายทางวาจามันก็เป็นปกติสม่ำเสมอไปเรียกว่าไม่ผิดไม่ผิดธรรมไม่ผิดวินัยแม้ว่าผู้ใดจะเรียนรู้มากเท่าไรก็ตามถ้าหากว่าขาดสติสัมปชัญญะตามรักษาแล้วความรู้อันนั้นก็ช่วยไม่ได้มันนึกไม่ได้นี่ถึงแม้รู้อยู่ก็ตามมันนึกไม่ได้เมื่อสติมันอ่อนแอแล้วมันนึกไม่ได้เหตุนั้นก็จงพากันตั้งอกตั้งใจฝึกสติสัมปชัญญะนี่ให้แก่กล้าเสมอแล้วก็พากันตั้งใจเรียนศึกษาจำให้ได้ในพระวินัยนี่อย่าพากันเมินเฉยเพราะว่าเราได้บวชเข้ามาอุทิศชีวิตต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วเช่นนี้นะก็สมควรที่เราจะต้องประพฤติตนชำระกายวาจาใจของตนให้สะอาดหมดจดตามที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมะอันเป็นอุบายกำจัดกิเลสตัณหาไว้อันผู้ค้นหาธรรมะวินัยเครื่องดับกิเลสและกองทุกข์คนแรกก็คือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นแสนยากแสนลำบากกว่าจะรู้แจ้งของจริงทำของจริงคือมรรคผลนิพพานได้ตามประวัติก็อดนอนผ่อนอาหารสู้ผอมยังแต่หนังติดกระดูกนู่นก็จึงรู้หนทางตรัสรู้สัมมาสัมโพธิญาณเมื่อพระองค์ได้ตรัสรู้แล้วมาเปิดเผยความจริงเหล่านั้นให้ผู้สนใจสดับตรับฟังก็ได้เข้าใจง่ายเช่นอย่างว่าทรงแสดงถึงเรื่องทุกข์เรื่องเหตุให้ทุกข์เกิดความดับทุกข์ข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ทั้งสี่อย่างนี้นะ
เป็นความจริงเป็นสัจธรรมเป็นธรรมของจริงจริงทั้งฝ่ายดีจริงทั้งฝ่ายชั่วหมายความว่าอย่างนั้นจริงทั้งฝ่ายดีคือมรรคกับนิโรธคือความดับทุกข์ผู้ใดละตัณหาได้แล้วก็ดับทุกข์ทางใจได้จริงๆอย่างนี้นะการที่จะดับตัณหาได้นั้นก็ต้องภาคเพียรพยายามทำข้อวัดปฏิบัติเรียกว่าปฏิบัติให้ตรงตามคำสอนของพระพุทธเจ้ามิฉะนั้นก็ดับตัณหาไม่ได้ดับทุกข์ไม่ได้อันนี้ทางฝ่ายไม่ดีหรือว่าฝ่ายเป็นไปเพื่อทุกข์ก็คือตัณหากับกองทุกข์เนี่ยจัดเป็นฝ่ายไม่ดีอันนี้นะเหตุชั่วอันนี้นะพระพุทธเจ้าทรงสอนให้ละเหตุแห่งความทุกข์เหล่านั้นแล้วให้กำหนดรู้เท่าทุกข์ตามเป็นจริงนี่อย่างนี้ละตัณหาความทะเยอทะยานอยากโดยประการต่างๆนี้ให้น้อยเบาบางออกไปจากจิตใจที่นี่การปฏิบัติตามพระวินัยนะมันก็เป็นเครื่องบรรเทาตัณหาได้ส่วนหนึ่งเรียกว่าตัณหาส่วนหยาบๆย่อมบรรเทาได้ด้วยการปฏิบัติตามพระวินัยให้พากันเข้าใจระเบียบวินัยวางไว้อย่างไรพระพุทธเจ้าบัญญัติไว้อย่างไรพยายามศึกษาให้รู้ให้เข้าใจเราบวชมาแล้วอย่าเมินเฉยนะผู้ใดเมินเฉยแล้วไม่รู้วินัยมันก็ล่วงวินัยได้ล่วงวินัยแล้วก็เป็นบาปเป็นโทษแล้วการบวชก็ไม่มีผลดีอะไรมีแต่ผลเสียถ้าไม่สำรวมในวินัยแล้วมันเป็นอย่างนั้นวินัยโยแปลว่านำเสียซึ่งความชั่วให้หมดไปนี่นะให้พากันเข้าใจคำว่าวินัยคำนี้นะก็นำเสียซึ่งความชั่วได้ก็เนื่องจากว่าพระพุทธเจ้าทรงรู้แจ้งว่าทำอย่างนี้มันผิดแล้วอย่างนี้เราก็รู้ตามที่พระองค์แสดงไว้บัญญัติไว้แล้วก็ไม่ทำไม่พูดในเรื่องเช่นนั้นความชั่วอย่างนั้นก็ไม่บังเกิดขึ้นในกายวาจาใจเหตุนั้นจึงว่าวินัยนั้นนำเสียซึ่งความชั่วดังนั้นอย่าพากันท้อถอยในการเรียนธรรมเรียนวินัยต้องให้สนใจต้องให้พอใจจริงๆเพราะเรามีบุญถึงได้มาบวชถ้าบุญไม่หลายไม่ได้มาบวชนะฉะนั้นบุญชักจูงให้เข้ามาบวชเป็นปฐมแล้วเท่านั้นก็ยังเก็บบริสุทธิ์พุทธผ่องไปเลยมันยังไม่ได้พอจะได้บวชเป็นพระโดยถูกต้องตามธรรมตามวินัยเท่านั้นแต่ถ้าจะเป็นพระโดยคุณธรรมจริงๆมันก็ต้องเคารพต่อวินัยก่อนอื่นเลยสำรวมในวินัยไม่ล่วงวินัยทั้งต่อหน้าคนหมู่มากทั้งรับหลังคนอยู่คนเดียวก็ต้องสำรวมใจนั่นเนี่ยอยู่คนเดียวมันก็ล่วงวินัยได้อย่างเช่นอาบัติสังฆาทิเศษนั่นนะต้องให้ใส่ใจให้มากเลยไม่ใส่ใจไม่ระวังรักษามันก็ล่วงวินัยได้อยู่คนเดียวนึกว่าใครไม่เห็นแล้วคงไม่เป็นโทษไม่ใช่อย่างนั้นนี่ใครไม่เห็นก็เป็นโทษเมื่อพระพุทธเจ้าบัญญัติห้ามไว้แล้วมันเป็นอย่างนั้นเมื่อตนเองปกปิดไว้อย่างนี้นะบาปนั่นมันก็หมกมุ่นอยู่ในใจนั่นไม่ถอนออกไปเลยเป็นอย่างนั้นถ้าไม่ได้ปฏิบัติตามระเบียบที่พระองค์เจ้าทรงวางไว้เดี๋ยวว่าให้อยู่กรรมอันนี้นะเพราะฉะนั้นผู้
ผู้ใดถ้าพลั้งพลาดไปแล้วรู้ตัวแล้วก็รีบแสดงต่อหมู่ต่อคณะแล้วก็ขออยู่กรรมให้หมดบาปหมดเวรไปอย่างนี้แล้วก็มันยังจะมีหนทางทำตนให้บริสุทธิ์ผุดผ่องได้ดีกว่าปกปิดไว้แล้วสะสมแต่บาปกรรมใส่ตัวการบวชก็เลยไม่มีประโยชน์อะไรเลยมีแต่โทษมันเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นให้พากันเข้าใจถ้าผู้ใดยังไม่ได้ล่วงวินัยต่างๆนั้นก็พยายามสำรวมกายวาจาใจของตนให้เข้มงวดเข้าไปเรื่อยๆวินัยนี่แหละทำให้พระเป็นพระได้ถ้าไม่เคารพในวินัยแล้วเป็นพระไม่ได้เลยเป็นพระโดยคุณธรรมไม่ได้เลยแล้วก็ต้องได้ออกจากหมู่ถ้าหากว่าขืนต้องอาบัติบ่อยๆแล้วไม่ยอมสารภาพไม่ยอมออกจากอาบัตินั้นก็ชื่อว่าเป็นผู้หัวดื้อเป็นผู้สอนยากอย่างนี้นะสงฆ์ต้องสวดประกาศถึง3 ครั้งถ้าหากว่ายังไม่ยอมรับผิดก็ปรับเป็นอาบัติสังฆาทิเศษต้องได้อยู่กรรมถ้าไม่ยอมปฏิบัติตามระเบียบเหล่านี้สงฆ์ก็ต้องมีสิทธิ์ไล่หนีออกจากวัดก็เป็นอย่างนั้นระเบียบพระวินัยนี่นะขอให้เข้าใจดังนั้นการที่บุคคลจะละบาปละกรรมได้นี่ต้องเห็นบาปต้องเห็นว่าโอ้ตนนี้ได้ลุ่มหลงทำอย่างนั้นเป็นบาปจริงเมื่อเป็นบาปแล้ววันนี้ก็ร้อนใจกลัวบาปมันจะตามสนองให้เป็นทุกข์เช่นนี้นะแล้วก็จะไปยอมสารภาพตามระเบียบพระวินัยที่วางไว้อย่างว่านั่นนะขอชำระตนให้บริสุทธิ์หมดจดในท่ามกลางสงฆ์ขอทรมานตนฝึกตนต่อไปจะไม่ทำอย่างนั้นอีกให้สงฆ์ได้รับรู้ด้วยต่อจากนั้นก็ฝึกตนทรมานตนไปพอครบกำหนดแล้วก็ขออภารต่อสงฆ์20 รูปก็เป็นอนุพ้นโทษนั้นไปได้แต่อาบัติปาราชิกแล้วย่อมไม่มีทางมีแต่ออกจากเพศบรรพชิตเท่านี้เองไปเป็นคฤหัสถ์ทำมาหาเลี้ยงตัวเองไปทำบุญกุศลไปก็พอเป็นอุปนิสัยปัจจัยไปเท่านั้นเองนะจะได้ปฏิบัติให้ได้มรรคได้ผลในชาตินี้ไม่มีทางเลยเป็นอย่างนั้นฉะนั้นวินัยนี่จึงชื่อว่าทำพระให้เป็นพระทำเณรให้เป็นเณรได้จริงๆผู้เป็นอุบาสกอุบาสิกาคุณสมบัติของอุบาสกอุบาสิกาก็เป็นผู้ปฏิญาณตนถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งเป็นที่ระลึกแล้วก็สมทานมั่นในสิกขาบท5 ประการแล้วก็พร้อมทั้งปฏิบัติตามกุศลกรรมบท10ด้วยอย่างนั้นกุศลกรรมบท10มันก็ต่างจากศีล5 ประการนั้นอยู่บ้างอยู่ที่ว่ากายกรรม3เว้นจากฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามวจีกรรม4เว้นจากพูดเท็จพูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อนี่แหละที่มันต่างจากศีล5ออกไปเกี่ยวกับวาจาคำพูดส่วนศีล5นั้นมีแต่พูดเท็จกล่าวถึงในเรื่องพูดเท็จอย่างเดียวส่วนกรรมบท10นี่กล่าวถึงวาจาพูดส่อเสียดยุยงให้ผู้อื่นแตกร้าวสามัคคีกันก็มีโทษพูดคำหยาบคายด่าแช่งกันด่าโคตรด่าวงอะไรต่ออะไรกันก็มีโทษอย่างนั้นพูดเพ้อเจ้อเลวไหลพูดโดยไม่มีสถานี
คิดได้ยังไงก็พูดไปอย่างนั้นผิดถูกไม่รับผิดชอบโอ้นี่มันก็เป็นอกุศลนะอกุศลเกิดขึ้นทางวาจาเบงั้นส่วนมโนกรรมนั่นแหละมันต่างจากศีลห้าไปเรื่องเขียวมโนกรรมมโนกรรมสามโลภเพ่งเล็งอยากได้สมบัติผู้อื่นเอาเป็นของตนพยาบาทปองร้ายผู้อื่นมิจฉาทิฏฐิเห็นผิดจากครองธรรมเห็นว่าทำบุญไม่ได้บุญทำบาปไม่ได้บาปโลกหน้าไม่มีสวรรค์นิพพานนรกไม่มีไอ้อย่างนี้ท่านเรียกมิจฉาทิฏฐิเห็นผิดไปจากทำนองครองธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าก็เพิ่งสนใจกันไว้เรื่องกุศลกรรมบท10อกุศลกรรมบท10มันก็ตรงกันข้ามนั่นเองเนี่ยตรงกันข้ามเนี่ยก็ให้ขอให้เข้าใจความไม่โลภอยากได้สมบัติผู้อื่นเป็นของตนความไม่โกรธไม่พยาบาทจองร้านผลาญใครมีเมตตากรุณาเต็มเปี่ยมอยู่ในใจความไม่เห็นผิดเป็นชอบคือเห็นว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วจริงๆอย่างนี้นะอันนี้ท่านเดียวว่าความเห็นถูกต้องเห็นอย่างนี้เป็นกุศลโดยเห็นไปว่าฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกรรมไม่เป็นโทษเห็นว่ากล่าวเท็จกล่าวคำหยาบคำส่อเสียดคำเพ้อเจ้อเหลวไหลเหล่านี้เขาไม่มีโทษอย่างนี้นะนี่เราเรียกว่าเห็นผิดมันเป็นทางบาปอกุศลถ้าเห็นถูกก็อย่างที่ว่ามาแล้วนะมันก็เมื่อเราประพฤติกายวาจาใจไปตามกุศลกรรมบท10นี้เสมอแล้วก็ชื่อว่าเป็นผู้บำเพ็ญบุญกุศลให้เกิดให้ตนอยู่เสมอมันเป็นอย่างนั้นแล้วศีลห้าก็ย่อมบริสุทธิ์บริบูรณ์ดีไม่ด่างไม่พร้อยมันเป็นอย่างนั้นเพราะว่าผู้ที่ละความโลภได้แล้วอย่างนี้นะมันก็ไม่เพ่งเล็งไปเบียดเบียนบุคคลอื่นสัตว์อื่นเนี่ยเป็นอย่างนั้นหรือผู้กำจัดความโกรธความพยาบาทออกจากใจออกไปแล้วอย่างนี้นะมันก็ไม่ไปเที่ยวประหัตประหารใครมันเป็นอย่างนั้นดังนั้นนะเราผู้ประพฤติธรรมในพุทธศาสนานี่ก็ขอให้พึงเข้าใจว่าธรรมของบรรพชิตธรรมของคฤหัสถ์ส่วนกุศลกรรมบท10หรืออกุศลกรรมบท10นี่มันทั้งของคฤหัสถ์ทั้งบรรพชิตจะต้องปฏิบัติตามทั้งนั้นเลยมันเป็นงั้นผู้ใดรู้อำนาจแก่ความโกรธยังระงับความโกรธไม่ได้อย่างนี้นะมันก็ผิดในกุศลกรรมบท10แล้วอย่างนั้นในมโนกรรมมันนะโลภอยากได้ของเขาพยาบาทโกรธเคืองคนอื่นและสัตว์อื่นอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นไม่ต้องว่าแต่วินัยนะกายวาจาใจนี่บุญกุศลตกแต่งให้แล้วให้พากันทนุถนอมเอานั่นบุญกุศลตกแต่งมาจริงเนี่ยแต่ชาติก่อนเราก็ทำดีด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจมาเพราะฉะนั้นกรรมดีอันนั้นมันจึงตกแต่งให้มีกายวาจาใจสมบูรณ์บริบูรณ์อย่างนี้ให้เข้าใจถ้าหากว่ามีกรรมไม่ดีติดตัวมามันก็มีโรคภัยเบียดเบียนเอาถ้าโรคภัยอันนั้นมันไม่ร้ายแรงรักษาไปหรือเสวยผลแห่งกรรมอันนั้นไปมันก็หายไปได้ถ้ากรรมเวรมันร้ายแรงจริงๆมันก็ย่อมให้ผลไปจนถึงวันตายนู่นตายแล้วจึงแล้วมันเป็นอย่างนั้นสถานการณ์ที่เรามีร่างกายสมบูรณ์อย่างนี้เนี่ยสมควรเป็นภาชนะทองรองรับเอากุศลคุณงามความดีทุกอย่างได้เลยขอให้เข้าใจ
ทั้งนี้และทั้งนั้นนะทุกคนต้องทำเอาเอง ใครไม่ทำไม่ได้เลยกิเลสอยู่ในหัวใจนี่ก็เหมือนกันนะถ้าผู้ใดไม่เพียรชำระมันก็ไม่หมดไปจากผู้นั้น แม้จะฟังธรรมสักกี่ครั้งกี่หนกิเลสมันก็ไม่ได้หมดไปถ้าหากว่าไม่กระทำอุบายแยบคายในใจ หากในขณะที่ฟังธรรมอยู่หากกระทำในใจโดยอุบายแยบคายไปพร้อมท่านกล่าวถึงเรื่องบาปอกุศลเรามีบาปอกุศลอะไรอยู่ในใจรู้ตัวแล้วก็กำหนดอธิษฐานละทันทีเลยอย่างนี้นะมันก็ได้ผลแหละการฟังธรรมนะมันเป็นอย่างนั้นถ้าฟังไปเฉยๆไม่รู้เรื่องไม่รู้ว่าท่านอธิบายอะไรให้ท่านให้ละอะไรท่านให้ทำความดียังไงก็ไม่รู้อย่างนี้นะไม่ได้ผลการฟังธรรมแบบนั้นนะอย่างนั้นต้องเข้าใจอันนี้แหละที่ครั้งพุทธกาลนะท่านทั้งหลายที่ฟังธรรมพระพุทธเจ้าหรือพระสาวกจบลงแล้วได้บรรลุมรรคผลธรรมวิเศษนี่ก็เพราะเหตุว่าท่านมีอุบายแยบคายในใจอย่างที่ว่ามานั่นเนี่ยพระพุทธเจ้าสอนในสิ่งนี้ควรละท่านก็อธิษฐานใจละทันทีเลยอย่างนี้นะกำหนดละเลยสิ่งนี้ควรกระทำบำเพ็ญให้เกิดให้มีอย่างเช่นเมตตากรุณาอย่างนี้นะควรบำเพ็ญให้เกิดให้มีเพราะเป็นกุศลกรรมเป็นกุศลเป็นคุณงามความดีเพื่อก็ทำใจให้ประกอบไปด้วยเมตตากรุณาในทันทีเลยอย่างนี้นะอันนะทรงสอนว่าควรจะใช้ปัญญาพิจารณาให้เห็นธาตุสี่ขันธ์ห้านี้ว่าเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาไม่ควรจะถือว่าเป็นเราเป็นเขาเป็นตัวเป็นตนอย่างนี้ท่านผู้มีปัญญามีบุญวาสนาก็ย่อมรู้ได้ทันทีธาตุสี่ขันธ์ห้านี่มันไม่ใช่ของเราจริงจังถ้าเป็นของเราก็ต้องบังคับได้เราจะมาหลงถือมั่นอยู่ทำไมเพื่อนตัวเองสอนตัวเองได้อย่างนี้นะมันก็ปรุงมันก็วางลงนั่นแหละบางท่านก็เลยวางความยึดถือนี่ขาดเด็ดไปเป็นขั้นๆไปก็มีนั่นแหละถ้าละสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาศีลพัตตปรามาสอันนี้ให้ขาดไปจากสันดานจริงๆก็ได้บรรลุโสดาปัตติผลเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยให้พากันนึกทบทวนดูกายวาจาใจอันกุศลตกแต่งให้นี้ให้ได้อย่าพากันประมาทเมินเฉยผู้ใดไม่ทบทวนดูกายวาจาใจอันนี้มันไม่รู้มันก็ไม่ตื่นตัวกันนึกว่าตนเกิดมาเฉยๆไม่ต้องอาศัยบุญกุศลอะไรมาตกแต่งให้เข้าใจไปนั้นก็มีนะเรื่องมันนะเพราะฉะนั้นให้พึ่งหมั่นพิจารณาบ่อยๆทบทวนบ่อยๆจริงอยู่กายวาจาใจนี่ถึงแม้ว่ามันจะไม่เที่ยงก็จริงอยู่หรอกแต่ว่าบุญกุศลที่ทำมาแต่ก่อนมันก็ยังรักษาอยู่มันก็ยังไม่ให้แตกให้ดับไปก่อนอย่างนี้นั่นนะแล้วมันก็ยังพอมีกำลังไหวพระนั่งสมาธิภาวนาและทำกิจวัตรอย่างอื่นได้อยู่เช่นนี้เมื่อเวลาบุญกุศลยังรักษาอัตภาพร่างกายนี้ไว้อยู่แล้วก็รีบเร่งสิรีบเร่งทำความเพียรเข้าไปสำรวมจิตเข้าไปมีอุบายแยบคายสอนใจตัวเองให้ปล่อยให้วางอย่างว่านั่นน่ะเรื่อยไป
เช่นนี้นะมันถึงจะกิเลสตัณหาความโลภโกรธหลงอะไรมันถึงจะเบาบางไปจากจิตใจนี้ถ้าหากว่าเราอยู่เฉยๆนั่งภาวนากับนั่งเฉยๆอยู่งั้นมีความรู้สึกเฉยๆอยู่ไม่คิดไม่นึกอะไรอย่างนี้นี่มันก็ได้แต่แค่สมาธิเท่านั้นเนี่ยมันไม่ได้ปัญญาดังนั้นเมื่อทำใจสงบลงไปได้แล้วต้องหัดคิดหัดพิจารณานี่นะหัดคิดหัดพิจารณาค้นคว้าหาความจริงของชีวิตชีวิตนี่มันมีอะไรแฝงอยู่ในจิตในใจนี้อย่างนี้นะมันมีความจริงมันมีอย่างไรความจริงมันก็ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตานั่นแหละเราก็พิจารณาดูให้รู้ให้เข้าใจโดยแจ่มแจ้งแล้วมันก็จะไม่ประมาทไม่ปล่อยให้ร่างกายนี้ทรุดโทรมแตกดับไปเสียเปล่ากลัวร่างกายนี่มันจะแตกกระดับเราก็สั่งสมบุญกุศลไว้ได้มากสมควรแล้วกันนะว่าไม่เสียใจละเวลาความตายมาถึงเข้าแล้วก็ทบทวนเราก็ได้รักษาศีลให้บริสุทธิ์มาแล้วเราก็ได้ภาวนาทำใจสงบมีปัญญาเห็นแจ้งในขันธ์ห้าตามเป็นจริงอย่างว่านั้นนะอย่างนี้แล้วเราก็ไม่เสียใจเศร้าโศกอะไรแล้วเมื่อเรามีศีลบริสุทธิ์แล้วเราก็มั่นใจว่าตายแล้วจะไม่ไปสู่ทุกข์แน่นอนอย่างนี้นะดังแสดงมาขี้คร้านทำการงานในบ้านในช่องแล้วหนีมาบวชหวังว่าจะหลีกเลี่ยงการงานถ้าไปคิดอย่างนั้นมันเป็นความคิดที่ต่ำมากแบบนั้นนะเป็นความคิดของคนสิ้นคิดคนไม่มีทางไปถ้าผู้ใดคิดอย่างนั้นแล้วมาบวชผู้นั้นเหลวไหลจริงบวชเข้ามาแล้วไม่ขยันในหน้าที่การงานข้อปฏิบัติต่างๆนี่แต่ถ้าคิดอย่างนั้นแล้วมาบวชแล้วได้รับคำตักเตือนแล้วตั้งใจเข้มแข็งเข้าไปปฏิบัติตามธรรมตามวินัยจริงๆอย่างนี้มันก็ดีขึ้นเพราะว่าจิตใจของปุถุชนนี่นะมันสามารถเปลี่ยนแปลงได้เพราะมันยังไม่รู้อริยสัจธรรมธรรมของจริงยังไม่บังเกิดขึ้นในใจเพราะฉะนั้นเนี่ยพระพุทธเจ้าทรงบัญญัติสิกขาบทไว้สิกขาบทที่ทรงบัญญัตินั้นเป็นโทษหนักบ้างเบาบ้างโทษเบานั้นแก้ไขได้การแก้ไขก็ไม่ยากอะไรเมื่อรู้ว่าตนเผลอล่วงสิกขาบทใดสิกขาบทหนึ่งแล้วก็ไปขอแสดงกับเพื่อนภิกษุรูปใดรูปหนึ่งเสียอย่างนี้โทษนั้นก็หมดไปอย่างนี้นะไม่ใช่ยุ่งยากอะไรนะแต่ว่าถ้ารู้แล้วขืนทำลงแล้วจึงไปแสดงอาบัตินี้ไม่ตกนะจะบอกให้มีแต่ว่าเผลอเท่านั้นแหละโดยไม่ได้ตั้งใจไม่ได้เจตนาแต่มันเผลอไปรู้ตัวแล้วว่าตนล่วงสิกขาบทนั้นเช่นนี้ก็รีบไปแสดงกับเพื่อนเสียเช่นนี้แล้วโทษนั้นมันก็ระงับไปอันนี้เรียกว่าอาบัติเบานะอาบัติหนักประเภทต้นก็อยู่กรรมอยู่ปริวาสต้องอาบัติสังฆาทิเศษ13ข้อใดข้อหนึ่งอย่างนี้ก็ต้องแจ้งต่อสงฆ์เมื่อหากว่าเก็บไว้คือต้องอาบัติสังฆาทิเศษข้อใดข้อหนึ่งแล้วล่วงเลยไปถึง 6-7 วัน10 วันจึงค่อยมาแจ้งต่อสงฆ์เช่นนี้ก็ต้องอยู่ปริวาสไปถึง7 วันหรือ10 วัน
นั่นแล้วจึงขออภานจึงขออยู่มานัด6 ราตรีอย่างนี้นะแต่ถ้าต้องอบัตสังฆาทิเศษวันนั้นแจ้งต่อสงฆ์ในวันนั้นแล้วก็ขออยู่มานัดเพียง6 ราตรีเท่านั้นแล้วก็ขออภานต่อสงฆ์โทษนั้นก็หมดไปพ้นไปถ้าต้องอาบัติหนักเช่นอาบัติปาราชิกอย่างนี้ถ้าผู้ใดต้องแล้วรู้ตัวแล้วก็มาลาศึกไปเลยศึกก็ไม่ต้องลำบากอะไรนะเอาผ้าดำมานุ่งเสียเลยเพราะมันขาดจากความเป็นภิกษุแล้วก็ต้องให้เข้าใจอย่างนี้อันวินัยนั่นนะเพราะนั้นอย่าไปเจตนาแกล้งล่วงให้ตั้งใจสำรวมระวังเสมอไปยังว่าวินัยมันก็อยู่ที่สตินั่นเองนะอยู่ที่สติถ้าขาดสติสัมปชัญญะแล้ววินัยก็เหลวไหลรักษาไม่ได้ดังนั้นก็ต้องเรียนรู้ด้วยเรียนรู้ท่องจำให้ได้ในสิกขาบทน้อยใหญ่ทั้งหลายเมื่อเรียนรู้ท่องจำได้แล้วนี่ก็อาศัยสติสัมปชัญญะก่อนจะทำอะไรพูดอะไรก็ระลึกเสียก่อนว่ามันไม่ผิดสิกขาบทวินัยข้อไหนเลยอย่างนี้ก็จึงค่อยทำค่อยพูดไปเช่นนี้แหละท่านจึงเรียกว่าสติวินัยสติวินัยโยดาตับโบเพิ่งทำสติวินัยให้แจ้งว่านั่นเองดังนั้นสิกขาบทน้อยใหญ่ทั้งหลายเหล่านั้นที่เราจะไม่ล่วงได้ก็เพราะอาศัยสติระลึกได้เท่านั้นแหละถ้าสติระลึกไม่ได้แล้วก็มันอาจล่วงได้เมื่อใดก็ได้อย่างนี้นะอย่างนั้นให้พากันใส่ใจเรื่องสติให้มากเลยอยู่คนเดียวก็ดีอยู่หลายคนก็ดีจะไม่ล่วงสิกขาบทได้ก็เพราะอาศัยสติระลึกได้เสมออาศัยหิริโอตตัปปธรรมความละอายแก่ใจในอันจะทำความชั่วที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติห้ามไว้ละอายพระพุทธเจ้าโดยผู้เป็นต้นบัญญัติกลัวความชั่วนั้นมันจะตามสนองให้เป็นทุกข์ทั้งในปัจจุบันและเบื้องหน้าอย่างนี้นะถ้าหากว่าขาดหิริโอตตัปปธรรมนี้แล้วแม้มีสติอยู่มันก็สามารถล่วงสิกขาบทน้อยใหญ่ทั้งหลายได้เหมือนกันนะเพราะว่ามันไม่กลัวโทษนี่มันไม่นึกว่าเป็นโทษอะไรความรู้สึกมันหนาไปด้วยกิเลสมันไม่สยะสยงต่อการกระทำนั้นว่ามันจะเป็นโทษตามสนองให้เป็นทุกข์มันไม่คิดการที่คนเราจะล่วงสิกขาบทน้อยใหญ่ทั้งหลายได้นั่นนะถ้ายังมีความกลัวว่าการล่วงอาบัตินั้นมันจะมีผลเป็นทุกข์ต่อไปถ้ารู้อย่างนี้ระลึกได้อยู่อย่างนี้มันก็ไม่ล่วงนะคนเรานะเพราะฉะนั้นต้องจำกัดให้ดีๆเรื่องวินัยผู้บวชมาเก่าก็ดีผู้บวชใหม่ก็ดีเหมือนกันหมดแหละหรือว่าเราเป็นนักบวชนี่เป็นนักบวชที่ดีอยู่ได้มีคนเขาเคารพนับถือนี่มันก็เพราะอาศัยมีวินัยนี่เองนะเป็นผู้สำรวมในวินัยส่วนธรรมะนั่นก็เป็นผู้มีใจตั้งมั่นเป็นสมาธิฝึกใจของตนให้ตั้งมั่นลงไปเป็นการพยุงพระวินัยให้มั่นคงไปถ้าใจไม่ตั้งมั่นแล้วรักษาวินัยไว้ก็ไม่ได้มันเป็นอย่างนั้น
ราะว่าราคะโทสะโมหะนี่นะมันเป็นเหตุให้คนเราล่วงวินัยถ้ามันทำสมาธิภาวนาทำใจสงบระงับอยู่รักษาความสงบอันนั้นไว้เสมอไม่เฉพาะแต่เวลานั่งสมาธิภาวนาเท่านั้นออกจากสมาธิภาวนาแล้วก็รักษาสมาธินั้นไว้ได้คือรักษาจิตให้ตั้งมั่นอยู่ได้ไม่หวั่นไหวต่ออำนาจของกิเลสเมื่ออารมณ์ที่มายั่วยวนชวนให้เกิดราคะโทสะโมหะก็ไม่หวั่นไหวไม่ไปตามอำนาจของกิเลสนั่นอย่างนี้นะนี่เรียกว่าจิตตั้งมั่นเป็นสมาธิมันก็สนับสนุนวินัยมันก็ไม่ได้ล่วงวินัยอันสำคัญเนี่ยเป็นอย่างนั้นให้พากันเข้าใจท่านจึงเรียกว่าธรรมวินัยนั่นแหละธรรมะนี่สนับสนุนวินัยเราต้องมีธรรมะอยู่ในใจแล้วก็มีวินัยพร้อมอย่างนั้นมันจึงค่อยดำเนินไปได้ชีวิตของผู้ปฏิบัติในพุทธศาสนานี่จะเป็นนักบวชก็ดีเป็นคฤหัสถ์ก็ดีมันก็ต้องต่างคนต่างก็มีวินัยมีธรรมะอยู่ในใจทุกคนแหละเป็นคฤหัสถ์ก็มีวินัยของคฤหัสถ์มีธรรมะของคฤหัสถ์อย่างนี้เลยเป็นนักบวชก็ต้องมีวินัยของนักบวชมีธรรมะของนักบวชอยู่ในใจมันก็เป็นอย่างนี้แหละการที่เรามานับถือพระพุทธศาสนานี่นะถ้านับถือเฉยๆไม่พอใจจะปฏิบัติตามทำตามวินัยที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงแต่งตั้งบัญญัติไว้นั้นมันก็ไม่มีความหมายอะไรเท่าไรนับถือเฉยๆเพียงแค่กราบแค่ไหว้เท่านั้นหนึ่งด้วยสักการะบูชาด้วยดอกไม้ธูปเทียนเท่านี้แล้วมันก็ไม่มีความหมายเท่าไรนักพระศาสดาก็ไม่ได้มุ่งอย่างนั้นด้วยดังที่จะเห็นได้ในตอนที่พระองค์จะปรินิพพานในเดือน6 เพ็ญในครั้งนั้นนะพระองค์บรรทมอยู่เห็นมนุษย์เทวดาโปรยปลายดอกไม้ธูปเทียนลงมาบูชาพระศาสดากองพระเนินเทินทึกในบริเวณสวนอุทยานของมรรคกษัตริย์นั้นนะพระองค์เห็นเช่นนั้นแล้วแทนที่จะสรรเสริญเยินยอว่าเป็นบุญอันยิ่งใหญ่ไพศาลอย่างนี้ก็ไม่พระองค์ตรัสแก่พระอานนท์ว่าดูก่อนอานนท์บุคคลใดบูชาเราตถาคตด้วยดอกไม้ธูปเทียนของหอมต่างๆจะชื่อว่าเป็นการบูชาอย่างสูงหาไม่ได้เพียงแต่ว่าเป็นการบูชาก็ได้บุญอยู่ในระดับหนึ่งเท่านั้นเองแต่บุญอันนี้ยังไม่สามารถที่จะนำบุคคลผู้นั้นให้พ้นจากทุกข์ภายในสงสารไปได้ต่อเมื่อใดบุคคลมาปฏิบัติธรรมปฏิบัติชอบยิ่งปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมซึ่งได้ตรองเห็นแล้วอย่างนี้แหละจึงชื่อว่าเป็นการบูชาเราตถาคตอย่างสูงที่เรียกว่าปฏิบูชานั่นแหละพวกเราที่เป็นนักบวชนี่เราก็ปฏิบัติบูชาพระศาสดานั่นแหละเราไม่ได้ขวนขวายดอกไม้ธูปเทียนอะไรด้วยตนเองมาบูชาเว้นเสียแต่ทายกทายิกาชาวบ้านเขานำมาถวายแล้วเราก็จุดบูชาไปหมดแล้วก็แล้วไปไม่ได้ยึดติดอยู่เพียงแค่เครื่องสักการะบูชาเท่านั้นเราถือเอาการปฏิบัติ
การสำรวมจิตสำรวมกายสำรวมวาจาให้ตั้งมั่นอยู่ในธรรมในวินัยสม่ำเสมอไปอันนี้เป็นความมุ่งหมายของการผู้ประพฤติพรหมจรรย์อย่างนั้นการละกิเลสทำกิเลสให้น้อยเบาบางออกไปนี่มันเป็นทางพ้นทุกข์โดยทางลัดทางตรงไม่ใช่เป็นทางโค้งการที่ชาวบ้านเขายินดีในการให้ทานการทำสักการะบูชาด้วยดอกไม้ธูปเทียนของหอมนั่นเรียกว่าชาวบ้านมันยังไม่สามารถที่จะปฏิบัติธรรมขั้นสูงไปได้มันก็ทำความยินดีอยู่ในการสักการะบูชาด้วยดอกไม้ธูปเทียนกราบไหว้อันนั้นไปก่อนนี่ผู้ครองเรือนมันก็ต้องไปตามขั้นตามอุปนิสัยที่ท่านเรียกว่ากุศลกามาพจรเป็นผู้ยินดีในรูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสอันก่อให้เกิดบุญเกิดกุศลแล้วก็บำเพ็ญบุญกุศลไปตามนั้นอย่างเห็นรูปพระสงฆ์ผู้ประพฤติปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตามธรรมตามวินัยแล้วเลื่อมใสศรัทธาแล้วก็จึงตัดมัจฉริยะความตนีสละจตุปัจจัยออกมาบูชามาสนับสนุนพระสงฆ์สามเณรให้ประพฤติพรหมจรรย์ไปได้นี่เรียกว่าอาศัยรูปพระสงฆ์เป็นปัจจัยเป็นเหตุให้ได้ทำบุญกุศลอาศัยเสียงได้ฟังธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ท่านแสดงให้ฟังไปมีเหตุมีผลที่ผู้ฟังเข้าใจได้ดีก็เกิดความเลื่อมใสศรัทธาขึ้นแล้วก็เป็นเหตุให้ได้ทำบุญทำทานรักษาศีลให้บริสุทธิ์ไปอันนี้เรียกว่าได้บำเพ็ญบุญกุศลเพราะได้ฟังเสียงพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าได้สูดกลิ่นอาหารอันมีกลิ่นอันอร่อยน่ารับประทานเช่นนี้ก็ไปเป็นเหตุให้นึกถึงอาหารเช่นนี้ถ้าได้เอาไปถวายทานเนี่ยเห็นจะได้บุญกุศลมากอย่างนี้แล้วก็ขวนขวายในอาหารเช่นนั้นไปให้ทานอย่างนี้มันก็เป็นบุญเป็นกุศลเพราะอาศัยกลิ่นหรือว่าอาศัยกลิ่นดอกไม้หรือเครื่องหอมต่างๆอย่างนี้แล้วก็นึกถึงการทำสักการะบูชาพระพุทธรูปพระสถูปเจดีย์อะไรอย่างนี้แล้วหาดอกไม้ธูปเทียนไปบูชากราบไหว้ด้วยความเลื่อมใสนี่เรียกว่าบุญกุศลเกิดขึ้นด้วยการสูดกลิ่นไม่ได้หลงไหลติดอยู่ในกลิ่นหอมอันนั้นด้วยอำนาจของกิเลสเมื่อได้สูดกลิ่นหอมอย่างนั้นก็นึกถึงการบุญกุศลนี่ไอ้บุคคลผู้ที่ไม่เข้าใจในการทำบุญกุศลดังกล่าวมานี่เมื่อได้ถูกกลิ่นหอมก็หาอาหารหาดอกไม้นั้นมาเชยชมมาดมหอมไปแล้วก็แล้วไปไม่คิดที่จะนำอาหารนั้นไปให้ทานไม่คิดที่จะเอาดอกไม้นั้นไปบูชาพระนั่นเรียกว่าผู้ที่หลงไหลติดอยู่ในรูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสต่างๆด้วยอำนาจของกิเลสไม่ได้ก่อให้เกิดบุญกุศลอะไรรสอาหารก็เหมือนกันสัมผัสที่นั่งที่นอนต่างๆหมดนี้นะเมื่อบุคคลผู้มีบุญวาสนาได้อยู่สถานที่โอโถงได้อยู่เย็นสบายดี
ปราศจากสิ่งรบกวนก็มานึกถึงว่าเราจะอยู่นี่ไปได้ไม่นานเท่าไรนักหมดบุญเก่าแล้วก็ตายจากไปสมควรที่เราจะไปต้องทำที่อยู่ที่อาศัยให้เป็นทานไว้เผื่อว่าเราได้เกิดไปในชาติหน้าเราก็จะได้อยู่เย็นเป็นสุขสบายต่อไปคิดได้อย่างนี้แล้วก็ไปสร้างกุฏิวิหารศาลาอะไรตามกำลังทรัพย์ที่มีให้เป็นทานไว้ในพุทธศาสนาเพื่อให้เป็นที่บำเพ็ญบุญกุศลของพุทธศาสนิกชนต่างๆเพื่อให้เป็นที่ทำสังฆกรรมของพระสงฆ์สามเณรเป็นที่อยู่อาศัยของภิกษุสามเณรเช่นนี้นะก็นับว่าการที่บุคคลได้สัมผัสกับวัตถุอันอ่อนนุ่มนิ่มอันสะอาดสะอ้านอะไรดังกล่าวมานั้นแล้วคิดสร้างบุญกุศลด้วยการสัมผัสอันนั้นก็เรียกว่าเป็นผู้ได้สร้างบุญกุศลอาศัยสัมผัสเป็นเหตุให้ได้สร้างบุญสร้างกุศลอย่างนี้แหละจึงว่าการบำเพ็ญบุญกุศลมันก็มีขั้นตอนอย่างนี้กุศลกามาวจรได้อาศัยปรารภรูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสแล้วให้ได้ทำบุญวันนี้ได้ภาวนาทำใจสงบระงับเห็นโทษแห่งกามคุณเห็นว่าจิตใจที่ผูกพันอยู่ในกามคุณอันนี้มันเป็นทุกข์มันเดือดร้อนมันเศร้าหมองเห็นโทษอย่างนี้ก็เพ่งใจละอารมณ์เหล่านั้นได้แต่ไปติดอยู่ในรูปกายอันนี้ไม่สามารถจะปล่อยจะวางรูปประธรรมอันนี้ได้อย่างนี้นะท่านเรียกว่าบำเพ็ญรูปาวจรกุศลจิตใจสงบนิ่งอยู่ในรูปกายอันนี้แต่ยังไม่สามารถจะปล่อยวางได้ด้วยอำนาจแห่งวิปัสสนาญาณเพียงแต่ได้สมถะจิตใจสงบอยู่ในรูปกายอันนี้นะท่านเรียกว่ารูปาวจรกุศลก็เป็นกุศลอันสูงกว่ากามาวจรกุศลนั้นอย่างนี้แหละให้เข้าใจผู้เพ่งรูปละรูปได้แล้ววันนี้ไปติดอยู่ในนามธรรมเพ่งนามธรรมเป็นอารมณ์ฉันว่าใจมันสงบลงไปอย่างละเอียดละออมากอย่างนี้ท่านเรียกว่าอรูปฌานจิตตกเข้าไปสู่อรูปธรรมละรูปธรรมเสียอย่างนี้ท่านเรียกว่าอรูปาวจรกุศลเป็นกุศลเป็นมหากุศลเป็นกุศลอันใหญ่ในการบำเพ็ญบุญกุศลนะเป็นขั้นๆไปอย่างนี้แหละแล้ววันนี้ผู้ที่ได้บำเพ็ญจิตใจให้บรรลุสมาธินับแต่อุปจารสมาธิไปถึงอัปปนาสมาธิอย่างนี้แล้วก็มาเจริญวิปัสสนาโดยพิจารณานามรูปขันธ์ห้าโดยอนุโลมปฏิโลมจนได้เห็นแจ้งว่ามันไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาตามเป็นจริงอย่างไรแล้วเกิดนิพพิทาความเบื่อหน่ายขึ้นมาเช่นนี้มันเป็นทางแห่งโลกุตระธรรมเรียกว่าเป็นโลกุตระกุศลแต่เมื่อยังไม่ทันได้บรรลุก็ยังเป็นไม่ได้นะต้องเป็นโลกิยกุศลไปก่อน
ต่อมาบำเพ็ญไปไม่ท้อไม่ถอย จนได้บรรลุถึงโลกุตระกุศลแล้วนั่นแหละมันจึงจะเป็นโลกุตระธรรมได้ ผู้บำเพ็ญรูปาวจรกุศลอรูปาวจรกุศลหมายความว่าเพียงแต่ไปเพ่งจิตนี้ให้สงบอยู่ในนามธรรมอยู่ในรูปธรรมนั้นเฉยๆไม่มีปัญญาอุบายแยบคายสอนจิตใจให้เห็นโทษแห่งความเกิดแก่เจ็บตายในโลกนี้หมายความว่าอย่างนั้นมันจึงติดอยู่ในโลกทั้งสามนี่พ้นจากกามโรคก็ไปติดอยู่ในรูปโรคพ้นจากรูปโลกก็ไปติดอยู่ในอรูปโลกหมายความว่าโลกคือเป็นที่อยู่อาศัยของจิตวิญญาณอย่างนี้นะทีนี้ผู้ที่บำเพ็ญโลกุตระกุศลได้เกิดขึ้นแล้วอย่างนี้นั่นเพียงขั้นโสดาปัตติผลเช่นนี้มันก็เป็นหนทางเข้าสู่พระนิพพานโดยตรงไปเลยไม่อ้อมค้อมแล้วอย่างน้อยอย่างมากก็เกิดอีก7 ชาติเท่านั้นแล้วก็บรรลุพระนิพพานได้ถ้าอย่างกลางก็3 ชาติอย่างสูงก็ชาติเดียวเกิดอีกชาติเดียวแล้วก็เข้าสู่นิพพานอันนี้เราให้พากันเข้าใจการบำเพ็ญทางจิตใจเราต้องรู้ไว้ทั้งทางส่วนที่เป็นโลกีและทางไปสู่โลกุตระธรรมดำเนินอย่างไรอันนี้ให้เข้าใจไว้ตามที่แนะนำนี่แหละชี้แจงให้ฟังนี้เมื่อต่างคนต่างทำความเพียรทางจิตใจอยู่อย่างนี้เมื่อใจสงบแล้วอาการกายอาการวาจามันก็สงบไปตามกันการแสดงออกทางกายทางวาจามันก็เป็นปกติเรียบไปเรียกว่าไม่แสดงออกซึ่งมายาสาไถเกี่ยวกับความรักความใคร่ไม่แสดงออกซึ่งความดุร้ายทางกายทางวาจาเพราะอำนาจแห่งความโกรธผู้มีใจเป็นสมาธิแล้วก็ย่อมบรรเทากิเลสเหล่านี้ลงได้ผู้บรรเทากิเลสอันนี้ไม่ได้แสดงว่าจิตมันไม่สงบเลยนั่นเองขอให้เข้าใจใครๆจะตามไปสอนไปตักเตือนเราทุกอิริยาบถทุกแห่งทุกหนไม่ได้เลยให้เข้าใจเมื่อเราเข้าใจแนวทางปฏิบัติอย่างนี้แล้วก็จำเอาไว้แล้วก็ลงมือฝึกหัดปฏิบัติไปให้เต็มความสามารถของตนโดยความไม่ประมาทเช่นนี้แล้วมันก็พึ่งตัวเองได้เราเอาธรรมวินัยเป็นครูเป็นศาสดาเลยให้เข้าใจอย่างนั้นชีวิตของเราเรียกว่าอยู่ด้วยธรรมอยู่ด้วยวินัยไม่ใช่อาศัยผู้อื่นเป็นอยู่ให้เข้าใจอย่างนั้นเรามีธรรมคือมีเมตตากรุณามุทิตาเบกขาเป็นเครื่องอยู่ในใจเสมอเรียกว่าเรามีเมตตาตนคิดอยากจะถอนตนออกจากทุกข์ในสงสารนี่อยู่เสมอไปอันนี้เราเรียกว่าเป็นผู้มีเมตตาตนนะเมื่อตนปรารถนาจะถอนตนออกจากทุกข์ในโลกอันนี้นะอันใดเป็นเหตุที่จะให้เกิดทุกข์อยู่ในโลกสงสารอันนี้เราก็ละมันไปเรื่อยหมายความว่าอย่างนั้นก็จึงเรียกว่าเมตตาตนปรารถนาให้ตนเป็นสุขเมื่อตนละเหตุแห่งทุกข์ได้ลงไปในขั้นใดตนก็มีความสุขความสงบลงได้ในขั้นนั้นนั่นแหละชื่อว่าเมตตาตนทำตนให้เป็นสุขสบาย
เมื่อตนทำตนให้เป็นสุขสบายได้แล้วรู้จักให้อภัยแก่ผู้อื่นที่กระทบกระทั่งตนมาตนก็ไม่ถือสาหาความเอาให้อภัยไปไอ้ฝ่ายที่หลงเผลอตัวไปกระทบกระทั่งกับผู้อื่นก็เมื่อรู้ตัวแล้วก็อธิษฐานใจสำรวมระวังต่อไปมันก็ต้องอย่างนั้นเดี๋ยวเมื่อไปเผลอแต่กระทบกระทั่งผู้อื่นอยู่เรื่อยไปแล้วไม่รู้ตัวไม่รู้ว่าตนมันชั่วมันรู้อำนาจแก่กิเลสเช่นนี้นะผู้นั้นก็ละกิเลสไม่ได้แล้วทำกิเลสให้เบาบางไม่ได้แล้วผู้จะทำกิเลสให้เบาบางได้เนี่ยมันต้องรู้ตัวนะเราทำอย่างนี้พูดอย่างนี้มันผิดแล้วมันกระทบกระทั่งผู้อื่นให้เป็นทุกข์เดือดร้อนเมื่อรู้ตัวอย่างนี้แล้วก็สำรวมระวังต่อไปมีสติสัมปชัญญะควบคุมจิตใจตัวเองให้เป็นปกติไปเรื่อยๆอย่างนี้นะอย่างนี้แหละจึงจะชื่อว่าเป็นผู้ที่เจริญด้วยบุญด้วยกุศลเพราะว่าเหตุอันใดที่เป็นไปเพื่อทุกข์เพื่อโทษแก่ตนและผู้อื่นแล้วก็ละเหตุอันนั้นเรื่อยไปไม่สะสมไว้วันนี้ทุกข์ทางใจมันก็บรรเทาลงทุกข์เพราะเรื่องนั้นนะมันก็ระงับลงไปนี่เรียกว่าเรามีเมตตาทั้งตัวเองและทั้งผู้อื่นไม่ปรารถนาให้ผู้อื่นเป็นทุกข์เดือดร้อนเพราะความประพฤติของตัวเองนี่เรียกว่าทุกคนเนี่ยคุณธรรมเหล่านี้ต้องมีทั้งนั้นเลยจะเป็นนักบวชก็ดีเป็นคฤหัสถ์ก็ดีมันก็ต้องมีถ้าไม่มีคุณธรรมเหล่านี้แล้วมันก็ต้องเดือดร้อนแน่นอนนะต้องทำตนและผู้อื่นให้เดือดร้อนเป็นอย่างนั้นเพราะว่าคนเรานี่นะจะเกิดมาณที่ถือตัวถือตนว่าตนนั่นแหละดีกว่าผู้อื่นหรือว่าเฉลียวฉลาดกว่าผู้อื่นถ้าพูดถึงกำลังกายตนก็แข็งแรงจะชกกันตีกันตนก็ไม่กลัวเมื่อเกิดความรู้สึกขึ้นมาอย่างนี้มันก็แข็งกระด้างก็ไม่เคารพยำเกรงใครไม่ชื่อว่าเป็นผู้ประพฤติธรรมแล้วเป็นเช่นนั้นนะไม่ชื่อว่าเป็นผู้ประพฤติธรรมประพฤติวินัยดังนั้นในฐานะที่เราเป็นนักบวชด้วยแล้วก็เป็นผู้เลื่อมใสในพุทธศาสนาผู้ครองเรือนก็ตามเราก็ต้องมีคุณธรรมเหล่านี้อยู่ในใจทั้งนั้นเลยถ้าหากว่าเรามีเมตตาต่อผู้อื่นอยากจะให้เขาเป็นสุขหากมีโอกาสตักเตือนเขาอย่างนี้แล้วเขาไม่เชื่อไม่ทำตามเราก็ไม่ต้องไปเป็นทุกข์เดือดร้อนเราก็ไม่ต้องไปเป็นทุกข์เดือดร้อนก็วางอุเบกขาลงเมื่อเราช่วยเขาไม่รับความประสงค์ความต้องการของเราอย่างนี้นะแล้วเราก็วางอุเบกขาลงนึกถึงกรรมของสัตว์กรรมของเขาเนาะเขาทำกรรมมาอย่างนั้นเขาก็ต้องเสวยผลกรรมของเขาอย่างนั้นไปนี่เมื่อนึกถึงกรรมของบุคคลอื่นและสัตว์อื่นมาแล้วเราไม่สามารถที่จะไปตัดกรรมม้างเวรของใครได้เลยเพราะอานุภาพแห่งกรรมแห่งเวรนี่มันอยู่เหนือชีวิตของผู้กระทำเมื่อมันให้ผลแก่ใครแล้วผู้นั้นก็ย่อมเสวยผลแห่งกรรมแห่งเวรอันนั้นไปจนกว่ามันจะหมดสิ้น
มื่อเราเรียนรู้อย่างนี้เข้าใจอย่างนี้แล้วก็วางอุเบกขาลงก็ไม่เสียใจไม่ดีใจกับบุคคลผู้ถึงความวิบัติบุคคลผู้กระด้างกระเดื่องผู้ไม่เชื่อถ้อยฟังคำอะไรหมดนั้นในอดีตการพระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้แต่ตอนที่พระองค์เป็นพญาช้างเผือกอยู่ในป่าในครั้งนั้นก็มีบริวารมากพอสมควรในวันนี้ก็มีช้างเชือกหนึ่งเป็นช้างตัวผู้ไม่ค่อยทำตามระเบียบของหมู่ไม่เชื่อฟังผู้หัวหน้าออกแฝงกับหมู่ไปนั่นแหละมันนี่โขงช้างเหล่านั้นเดินทางไปก็มีนกไส้ตัวหนึ่งมันทำรังอยู่ระหว่างทางที่ช้างเดินไปนั่นนะเข้าใจว่ามันทำอยู่ต่ำวันนี้นกไส้ก็เลยมาขอร้องแต่สัตว์เดรัจฉานมันจะรู้เรื่องกันเนี่ยถ้าว่าข้าพเจ้ากำลังเลี้ยงลูกอ่อนอยู่ในรังขอความกรุณาจากท่านขอท่านอย่าได้เดินผ่านนี่ไปเลยถ้าท่านเดินผ่านไปนี่ก็รังของข้าพเจ้าลูกข้าพเจ้าก็จะชิบหายไปเลยว่างั้นพญาช้างเผือกได้ฟังนกไส้ขอร้องอย่างนั้นก็ทรงยืนขวางทางไว้ให้ช้างบริวารนั้นหลีกออกจากที่นั้นไปช้างบริวารก็หลีกไปจนหมดแล้ววันนี้ก็จึงได้บอกแก่นกไส้ว่ายังมีช้างพยศตัวหนึ่งนะนั่นมันไม่เชื่อฟังเรามันจะมาตามหลังนะต้องระวังให้ดีว่างั้นมันอาจจะทำลายรังของแกก็ได้ว่างั้นว่าแล้วพญาช้างเผือกก็เห็นบริวารไปหมดแล้วก็ไปเพราะว่าจะไปรอขัดขวางช้างเชือกนั้นไม่ได้ท่านก็ไปท่านก็เลี่ยงออกไปจากรังนกนั้นภายหลังช้างเชือกนั้นมาตามหลังนกไส้ก็ขอร้องว่ากำลังเลี้ยงลูกอยู่ลูกยังบินไปไม่ได้ขอให้เว้นไปทางอื่นก่อนเนี่ยช้างเกเรตัวนั้นมันก็ไม่ฟังก็เอางวงไปเหนี่ยวเอารังของนกไส้นั่นลงมาฟาดลงพื้นดินลูกนกไส้ก็ตายนกไส้ก็ผูกอาฆาตไว้บัดนี้ภายหลังมานกไส้ไปสมคบกับกาบัดนี้นั่นเองขอให้กานั่นไปช่วยจิกตาของช้างอันนั้นให้ช้างตาบอดอย่างนี้เอากาก็บริการให้ตามที่นกไส้ขอร้องกาก็ไปจับอยู่ที่หัวช้างแล้วก็ได้โอกาสก็สับตาของช้างนั้นไปช้างนั้นจะทำอะไรกาก็ไม่ได้วันนี้ตัวอื่นมาก็มาจับเข้าไปอีกก็สับเข้าไปหลายตัวสับเข้าไปตาก็บอดเลยพอตาบอดแล้วก็ไม่เห็นทางเดินโซเซไปก็ไปตกเหวตายนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าผู้ใดปรารถนาให้ผู้อื่นชิบหายตนเองก็วายวอดมันก็เป็นอย่างนี้แหละเรื่องกรรมเรื่องความถือทิฏฐิมานะกระด้างกระเดื่องนี่นะไม่เคารพต่อกฎกติกาไม่เคารพต่อธรรมวินัยเช่นนี้แล้วมันก็จะถึงซึ่งความฉิบหายเหมือนอย่างช้างเกเรเชือกนั้นเลยนะพวกเราให้เข้าใจไว้เราจะไปยึดมั่นแต่บุคคลเท่านั้น
ว่าเราต้องเคารพแต่ผู้นี้แหละผู้อื่นไม่เคารพเราจะทำตามแต่ผู้นี้แหละผู้อื่นไม่ทำตามเลยก็จะไปคิดอย่างนั้นนั้นไม่ถูกมันจะเป็นเหมือนช้างเกเรตัวนั้นแหละให้ถือเอาธรรมเอาวินัยคำสอนของพระพุทธเจ้านั้นเป็นเครื่องดำเนินกายวาจาใจอย่างนี้นะมันจึงจะไม่ถึงซึ่งความเสื่อมจึงจะบรรเทากิเลสตัณหามานะทิฏฐิอะไรลงได้โดยสรุปแล้วก็เรียกว่าคนที่ไม่ภาวนาไม่เจริญวิปัสสนาไม่แยกแยะธาตุสี่ขันธ์ห้าออกไปให้เห็นว่าเป็นอนัตตาให้เห็นว่าว่างจากสัตว์จากบุคคลเมื่อไม่แยกแยะออกไปอย่างนั้นมันก็เห็นเป็นตัวเป็นตนอยู่ตามเดิมนั่นแหละมันก็ถือตัวถือตนเกิดแข็งกระด้างขึ้นมาไม่ยอมอ่อนน้อมต่อใครและใครอย่างนี้นะก็เพราะความถือขันธ์ห้าว่าเป็นตัวเป็นตนนี่แหละเป็นมูลเหตุให้เข้าใจถ้าหากว่าไม่เช่นนั้นแล้วก็ผู้ที่มาเจริญสมาธิเจริญวิปัสสนาพิจารณานามธรรมรูปธรรมที่ดังที่ได้แสดงให้ฟังมาแล้วไม่รู้ว่ากี่ครั้งนะแยกแยะออกไปจนให้มันเห็นว่านิสัตโตมิใช่สัตว์นิชีโวมิใช่ชีวิตสุญโญเป็นของว่างเปล่าเปล่าจากสัตว์จากบุคคลหมายความว่าอย่างนั้นแต่ว่าธาตุสี่ขันธ์ห้าก็มีเหมือนเดิมนั่นแหละแต่มันทั้งไม่ใช่ของใครถ้าไม่ใช่ของใครทำไมล่ะจิตจึงมาอาศัยอยู่นี่จิตมาอาศัยอยู่เพราะจิตยังไม่รู้แจ้งในขันธ์ห้านี้หมายความว่าอย่างนั้นยังปรงยังวางขันธ์ห้านี้ไม่ได้ยึดถือขันธ์ห้านี้เราทำกรรมดีบ้างทำกรรมชั่วบ้างเช่นนี้แหละแล้วกรรมดีกรรมชั่วนั้นก็นำให้ไปเกิดในภพน้อยภพใหญ่เสวยสุขบ้างเสวยทุกข์บ้างไปอย่างนั้นนะนี่แหละให้พากันเข้าใจเหตุปัจจัยของชีวิตหรือว่าเหตุแห่งความทุกข์ทั้งหลายนะเมื่อผู้ใดเข้าใจอย่างนี้แล้วก็เพียรพยายามละเหตุแห่งความทุกข์ดังกล่าวมานี้ให้ได้แล้วความทุกข์ทางจิตใจก็บรรเทาเบาบางลงไปดังแสดงมาขอจบลงเพียงเท่านี้นักปราชญ์ท่านกล่าวไว้ว่าคนจนมีเงินทองข้าวของเล็กน้อยไม่มากแต่สามารถเจียดไปให้ทานได้เช่นนี้แล้วท่านก็มีอานิสงส์มากมีผลมากเพราะว่ามันทำได้ยากของมีน้อยมันย่อมอาลัยเสียดายเข้าทำนองที่ว่าให้เพื่อนไปแล้วก็หมดตัวละสิอย่างนี้ผู้ใดอาลัยเสียดายอยู่อย่างนี้ตัดสินใจไม่ลงคนยากคนจนนี่ก็ไม่ได้บุญเลยถ้าจะคิดว่าเราจะต้องหาเงินให้ได้มากๆกว่านี้ก่อนถึงจะทำบุญทำทานอย่างนี้หายังไงก็ไม่ได้สิคนบุญน้อยได้ไม่มากนั่นแหละอย่าไปคิดอย่างนั้นสำหรับคนยากจนทั้งหลายนะแม้เรามีน้อยก็ให้ทานน้อยมันก็มีอานิสงส์มากเพราะเราตัดสินใจละความตนีหวงแหนความเสียดายอาลัยออกจากจิตใจไปได้มันถึงมีอานิสงส์มากโอวาทธรรมหลวงปู่เหรียญวรลาโภขอขอบคุณทุกท่านที่ได้สนับสนุนช่อง YouTube ธรรมะธรรมดาด้วยครับทุกครั้งที่ท่านดูอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นการทำให้คลิปธรรมะของเราได้มีการเผยแพร่ออกไปมากขึ้นและที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องธรรมะธรรมดาด้วยนะครับขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ร่วมรับฟังด้วยกันครับสาธุ